ครับกับกายบิ๊กแฟชชาแนลครับผมเดี๋ยวนี้มีพูดแล้วสั่งอะไรคะวันนี้มากันเป็นกลุ่มครับแต่เขาพยายามนั่งห่างๆกันอยู่นะครับแมสก็พกจานวันนี้เช้านี้เราอยู่ที่อนันทยารีสอร์ทครับริมหาดจอมเทียนครับบรรยากาศแบบริมชายหาดเลยนะครับก็ไม่ช่วยกับพูดกันดิให้พูดคนเดียวดีวะพูดคนเดียวไม่ช่วยพูดยังแซวผู้หญิงเหรอเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยให้กูพูดคนเดียวแล้วยังจะแซวอีกครับพูดไม่ช่วยทำงานเลยริมหาดจอมเทียนเลยครับต่อครับริมหาดจอมเทียนครับก็มีร้านอาหารเช้าด้วยนะครับอยู่ข้างหน้าเปิดแต่เช้าแล้วครับตั้งแต่จริงๆเขาบอกว่าเปิด8 โมงแต่เนี่ยเรามา7 โมงครึ่งเขาก็เปิดแล้วครับขอบคุณมากครับอาหารเช้าก็ชุดละ99 บาทนะครับก็จะมีตามในรูปนี้ก็จะมีพวกขนมปังปิ้งผลไม้น้ำก็เหมือนบุฟเฟ่ที่โรงแรมตอนเช้าอะครับผมดีอยู่ครับใครว่าอ่านมาก็แวะมาครับเล่นอะไรหน่อยดิ